วัสดีครับผมนายเกษรพันธีเลข8ชั้นม5ทับ4จะมาแนะนำสถานที่ของโรงเรียนท่าพนัสยานุกูลครับเป็นอาคารที่มีตึก2 ชั้นเป็นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยโดยใช้เดินในชั้นและชั้นที่2สอนวิชาการงานและมีห้องพิมพ์ดีดชั้นล่างมีห้องธุรการและห้องคณะครูผู้ที่ทำการสอนทุกท่านใต้อาคาร2มีโต๊ะหิมะให้นั่งเล่นและมีห้องถ่ายเอกสารครับสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะด้านไทยและดนตรีของโยนวาทิตเป็นตึกที่มี3 ชั้นชั้นแรกสอนวิชาศิลปะและวิชาแนวจะมีห้องวิชาแนวด้านหน้าจะมีคณะกลุ่มคุณครูแนวอยู่ที่ห้องเพื่อจะทำการเรียนการสอนให้แก่เด็กในโรงเรียนส่วนชั้นที่2และที่3เป็นชั้นที่สอนวิชาคณิตศาสตร์